ลิปนี้เป็นข้อมูลทางสถิติ และการคำนวณสูตรหวยจากอาจารย์ท่านต่างๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเราจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคซึ่งแมวขาวสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกช่องแมวขาวดาวหวยทุกคนนะคะสำหรับเช้าวันนี้นะเราจะเจอกับสูตรล็อกตัวทองกันนะคะงวดนี้จัดเต็มเลขไหนน่าสนใจมาดูกันค่ะว่าจะตรงกับสูตรต่างๆที่เราวิเคราะห์มาหรือเปล่าเนาะนะคะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้แมวขาวด้วยนะคะและที่สำคัญกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะทั้งช่องสมาคมดูหวย V2 ช่องแมวขาวดาวหวยแล้วก็ช่องหวยพลังบวกเลย3ช่องนะคะที่เราจะติดตามกันได้นะเอาล่ะสำหรับสูตรล็อกตัวทองรอบนี้จะได้เลขอะไรมาดูกันให้นะคะดูว่าหลัก10ในรางวัลที่1เป็นเลขอะไรนะคะถ้าหลัก10เป็นเลขอะไรก็ให้เอามาเทียบแล้วจะรู้ว่าหวยงวดหน้าควรจะซื้ออะไรนะคะงวดก่อน924หลัก10ก็คือเลข2นะคะจะได้เลขอะไรบ้างมาดูกันนะคะเลข2นะคะอุ้ยเลข2ได้เลขนี้ค่ะคุณผู้ชม5 6 3เป็นกลุ่มที่เราชอบเลยนะคะเราชอบอะไรเราชอบรอบนี้คือ1 3 5และ6นะคะเพราะฉะนั้น5 6 3ตัวนี้ นะคะ5 6 3ตัวนี้เราชอบบอกเลยว่าเราชอบเรามั่นใจนะคะโดยเฉพาะเลขอะไรคุณผู้ชมเลข3กับเลข6 จริงๆก็ชอบหมดแหละแต่ถ้าจะให้น้ำหนักจริงๆให้ไปที่3และก็6นะคะสำหรับแมวขาวเป็นไงถูกใจไหมนะคะล็อกตัวทองงวดนี้นะคะเหลือแค่สูตรเดียวเราจะเข้าสู่แห่กฐินกันแล้วนะคะเช้าวันนี้เราก็คงมาเม้ามอยกันสั้นๆเนาะเจอกันในตอนเช้าตอนบ่ายก็ติดตามคลิปแมวขาวได้เหมือนเดิมนะคะดูซิว่าวันนี้บ่ายวันนี้ทางแอดมินจะลงอะไรให้เนาะแมวขาวอัดไว้แล้วนะคะตอนนี้แมวขาวน่าจะเริ่มน่าจะใกล้ไปต่างประเทศแล้วแหละนะคะ เพราะว่านี่เราอัดล่วงหน้ามาประมาณ 5-6 วันนะคะเราอัดล่วงหน้า 5-6 วันละนะเอาล่ะสำหรับเช้าวันนี้นะคะอย่าลืมทานข้าวเช้านะคะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายอย่าลืมทานกาแฟเพื่อเพิ่มความกระปรี้กระเป๋าเพิ่มคาเฟอีนให้ร่างกายนิดๆหน่อยๆเนาะเอาล่ะสำหรับวันนี้นะคะแมวขาวก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะสูตรล็อกตัวทองงวดนี้ถูกใจมากเลยอะนะถูกใจเนาะนะคะเอาล่ะฝากด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์เอาไว้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะเดี๋ยวแห่กฐินแล้วแห่กฐิน4สูตรนะคะต้องติดตามกันให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แมวขาวขอตัวลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย